เปิดรับบริจาคช่วยเหลือผู้ประสบภัยพายุปลาบึกในร้านมัจฉากาชาติงานพระยาพิชัยดาบหักและงานกาชาติจังหวัดอุตรดิตถ์ด้วยค่ะนะคะได้เปิดรับบริจาคช่วยเหลือผู้ประสบภัยพายุปลาบึกภาคใต้ขึ้นที่ห้องโถงชั้น1ศาลากลางจังหวัดอุตรดิตถ์นะคะและในงานร้านมัจฉากาชาติงานพระยาพิชัยดาบหักและงานกาชาติจังหวัดขออภัยค่ะจังหวัดอุตรดิตถ์นะคะเพื่อรับบริจาคส่งเงินไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยจากเหตุการณ์ดังกล่าวโดยสามารถบริจาคผ่าน3ช่องทางนะคะก็คือบริจาคผ่านธนาคารกรุงไทยจำกัดสาขาอุตรดิตถ์เลขที่บัญชี 510-3-05264-4 ชื่อบัญชีกองทุนเงินช่วยเหลือผู้ประสบสาธารณภัยสำนักนายกรัฐมนตรีประจำจังหวัดอุตรดิตถ์ส่วนช่องทางที่2นะคะก็สามารถบริจาคโดยตรงที่จุดรับบริจาคห้องโถงชั้น1ศาลากลางจังหวัดอุตรดิตถ์ในเวลา 8:30 นาทีถึง 16:30 นาทีนะคะและบริจาคโดยตรงที่จุดรับบริจาคร้านมัจฉากาชาติในงานพระยาพิชัยดาบหักและงานกาชาติจังหวัดอุตรดิตถ์ในระหว่างเวลา 17 นาฬิกาถึง 23 นาฬิกาด้วยนะคะทางนี้ก็เป็นการแสดงน้ำใจของชาวอุตรดิตถ์ที่มีต่อพี่น้องชาวไทยที่ประสบภัยในภาคใต้เราคนไทยจะช่วยเหลือและไม่ทิ้งกันค่ะอีกทั้งยังเป็นการตอบแทนในคราวที่จังหวัดอุตรดิตถ์เกิดภัยพิบัติขึ้นในพื้นที่หลายครั้งนะคะซึ่งพี่น้องในจังหวัดต่างๆก็ได้ส่งความช่วยเหลือมาให้เช่นกันค่ะ